คืนที่ 4 อาฆาตบนถนนสายหนึ่งมีหญิงสาวที่กำลังเดินอยู่เพียงลำพังท่ามกลางความมืดมิดมีเพียงแสงสว่างเลือนรางเบื้องหน้าที่พอจะมองเห็นเส้นทางอยู่บ้างความเย็นเยือกของสายลมปะทะผิวกายจนทำให้รู้สึกขนลุกไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ไม่เห็นใครมีเพียงความมืดมิดและความว่างเปล่าเธอมองซ้ายและขวาก่อนจะพยายามตะโกนร้องเรียกผู้อื่นท่ามกลางความเงียบสงัดแต่สิ่งที่ได้มีแค่เพียงเสียงหวีดวิวของสายลมเท่านั้นก่อนจะได้กลิ่นชวนอ้วกที่เหมือนกับซากศพเน่าลอยโชยมาและเมื่อเธอเดินไปเพียงไม่กี่ก้าวก็สะดุดเข้ากับบางสิ่งบางอย่างจนล้มลงเธออุทานออกมาด้วยความหงุดหงิดทว่าเมื่อมองไปที่ปลายเท้าก็ต้องตกใจเพราะสิ่งที่ขวางทางเธอคือร่างโชคเลือดของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เธอรู้จักเป็นอย่างดีก่อนจะร้องไห้เสียงดังเหมือนหัวใจกำลังแตกสลายหญิงสาวกรีดร้องท่ามกลางความงุนงงเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเธอถึงไม่อยู่ที่นี่แล้วทำไมสามีของเธอถึงได้มีสภาพอย่างนี้หญิงสาวยังคงร่ำไห้คร่ำครวญไม่หยุดในขณะนั้นเองที่เบื้องหน้าของเธอก็ปรากฏปลายเท้าของใครบางคนก่อนที่เจ้าของปลายเท้าจะค่อยๆย่อตัวลงมาเผยให้เห็นเส้นผมสีดำหยาบกระด้างยุ่งเหยิงปิดบังใบหน้าหญิงสาวที่กำลังก้มลงไปกอดสามีอยู่นั้นจึงไม่ทันสังเกตจนกระทั่งร่างนั้นใช้มือขาวซีดที่พร้อมแห้งติดกระดูกแตะลงบนศีรษะของเธอเมื่อเธอรู้สึกได้ถึงมือที่มาสัมผัสก็เงยหน้าขึ้นมองแล้วก็ต้องตกตะลึงเธอส่งเสียงกรีดร้องและรีบถอยจากตรงนั้นทันทีมันค่อยๆลุกขึ้นยืนเผยให้เห็นใบหน้าและร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลเน่าเฟะมันค่อยๆเดินขยับเข้ามาหาเธอเรื่อยๆหญิงสาวกรีดร้องดังกว่าเดิมก่อนจะพยายามลุกขึ้นยืนเพื่อหลบหนีแต่ทว่าร่างนั้นยังคงเข้ามาขวางทางเธอเอาไว้ไม่ว่าเธอจะพยายามหนีแทบตายเท่าไหร่แต่ร่างเน่าเฟะนั้นก็กลับมายืนดักเธอตรงหน้าทุกทีแค่เพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่มันเดินเข้ามาใกล้พร้อมกับใบหน้าที่สยดสยองทั้งดุร้ายและเครียดแค้นเธอพนมมือท่วมหัวก่อนจะกล่าวร้องขอชีวิตแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้สนใจเลยสักนิดมันใช้ดวงตาที่กลวงโบของมันจ้องเธอนิ่งก่อนที่จะใช้มือทั้งสองข้างจับศีรษะของเธอแล้วดึงเข้าไปใกล้ๆหน้าของมันพร้อมทั้งพูดด้วยเสียงที่เกรี้ยวกราดมึงไม่มีทางหนีกูพ้นนิชาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมกับหอบหายใจด้านข้างของเธอคือนรินทร์ที่เพิ่งสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะเสียงกรีดร้องของภรรยาเขาดึงเธอเข้ามากอดไว้แนบอกก่อนจะปลอบเธอว่านี่เป็นเพียงแค่ฝันร้ายเพื่อให้เธอสงบลงนิชาได้ระบายความรู้สึกออกมาว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอฝันแบบนี้แต่มันเป็นแบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วจนเธอรู้สึกจิตตกเหมือนกับตัวเองกำลังจะเป็นบ้านรินทร์ที่รับฟังทำได้แค่ปลอบใจภรรยาว่าคงจะเครียดเกินไปจึงได้ชวนไปทำบุญในวันรุ่งขึ้นเพื่อความสบายใจนิชาตอบตกลงแล้วเมื่อพูดจบนรินทร์ก็ได้หอมแก้มเธอฟอดใหญ่หยอกเย้าเหมือนสมัยที่เคยจีบกันใหม่ๆก่อนที่ทั้งคู่จะหลับไปและในเช้าวันต่อมานรินทร์ได้ขับพานิชาไปทำบุญที่วัดแต่เช้าโชคดีที่วันนี้เป็นวันหยุดทำให้เขาไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาอะไรมากมายนักระหว่างทางทั้งคู่ก็พูดคุยกันเรื่องต่างๆซึ่งนั้นทำให้นิชารู้สึกผ่อนคลายขึ้นบ้างขณะที่กำลังพูดคุยเรื่อยเปื่อยกันอยู่นั้นเองสายตาของเธอก็เหลือบไปมองที่กระจกด้านข้างแล้วก็ต้องตกใจที่กระโปรงรถด้านหลังมีอะไรบางอย่างกำลังเกาะอยู่ร่างกายที่ขาวซีดเส้นผมสีดำยุ่งเหยิงนั้นปลิวไปตามแรงลมเพื่อให้เห็นในตากลวงโบ
มันค่อยๆคลานเข้ามาหาเธอนิชาสะดุ้งตัวด้วยความตกใจแต่เมื่อขยี้ตาแล้วมองกลับไปอีกทีก็พบแต่เพียงความว่างเปล่าหรือเธอจะคิดไปเองนะนรินทร์สังเกตเห็นความผิดปกติของแฟนสาวจึงได้เอ่ยถามออกไปด้วยความเป็นห่วงนิชาบอกปฏิเสธเพราะไม่อยากให้สามีของเธอต้องเป็นกังวลชายหนุ่มยิ้มรับนิชากัดริมฝีปากของตัวเองด้วยความหวาดกลัวสีหน้าที่มีความเครียดและวิตกกังวลหางตายังคอยเหลือบไปมองกระจกด้านข้างอยู่เป็นระยะไม่นานนักทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงวัดแห่งหนึ่งไม่ไกลจากย่านชานเมืองบรรยากาศของวัดดูร่มรื่นเงียบสงบแต่ทว่าเธอกำลังจดจ่ออยู่กับเรื่องในฝันจนนรินทร์สังเกตได้ชายหนุ่มได้เอื้อมมือมาจับมือของเธอเอาไว้แล้วพูดปลอบใจนิชาเงยหน้ามองสามีของเธอก่อนจะฝืนยิ้มออกมาแล้วเดินเข้าไปทำบุญด้วยกันนิชาก้มกราบพระพุทธรูปในโบสถ์ในใจก็ได้แต่อธิษฐานขอพรให้คุณพระรัตนตรัยช่วยให้เธอหลุดพ้นจากฝันร้ายและในจังหวะนั้นเองด้านนอกของโบสถ์ก็เกิดสายลมพัดขึ้นมาความแรงของมันทำให้เศษใบไม้แห้งปลิวกระจัดกระจายจนนรินทร์และนิชาหันออกไปมองข้างนอกโบสถ์เห็นลมที่พัดต้นไม้น้อยใหญ่ในวัดเอ็นเอียงตามแรงก่อนที่ทุกอย่างจะหยุดลงกลับสู่ภาวะปกตินรินทร์เอ่ยทักขึ้นแต่นิชากลับไม่ได้สนใจแฟนหนุ่มแต่อย่างใดเพราะสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่เพียงลมพัดเท่านั้นแต่เป็นดวงวิญญาณในฝันที่ยืนอยู่ด้านนอกของโบสถ์ด้วยใบหน้าที่สยดสยองและส่อเจตนาร้ายนั้นมันชัดเจนมากกว่าในฝันเสียอีกและเสียงกรีดร้องของเธอเมื่อสักครู่นี้ทำให้พระสงฆ์รูปหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ก่อนจะเดินเข้ามาในโบสถ์เพื่อดูอาการหญิงสาวที่กำลังตัวสั่นเหมือนกลัวอะไรบางอย่างพระท่านได้บอกว่าดวงวิญญาณดวงนั้นไม่สามารถเข้ามาทำอะไรเธอในนี้ได้นรินทร์ที่กำลังปลอบแฟนสาวอยู่นั้นก็เอ่ยถามด้วยความรู้สึกงุนงงกับเรื่องราวเป็นอย่างมากพระรูปดังกล่าวได้พูดถึงสิ่งที่อยู่ด้านนอกนั้นว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ตามมารังควานอาฆาตและหมายจะเอาชีวิตหญิงสาวเมื่อได้ยินก็น้ำตาหนองหน้าเธอมองตรงออกไปที่ด้านหน้ายังคงเห็นดวงวิญญาณตนนั้นจ้องมองมาที่เธอด้วยความอาฆาตมาดร้ายก่อนที่มันจะค่อยๆเลือนหายไปนรินทร์เอ่ยถามพระรูปนี้เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ท่านไม่ได้กล่าวอะไรมากนักนอกจากจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เวรแต่กรรมเมื่อทั้งสองนมัสการลาพระสงฆ์รูปนี้เสร็จนรินทร์ก็พาภรรยาออกมาจากโบสถ์ก่อนจะชวนกันไปหาอะไรกินเขารู้สึกเป็นห่วงนิชามากกว่าเดิมบางทีฝันร้ายที่เธอกำลังเผชิญอยู่นั้นอาจจะทำให้นิชาเกิดความเครียดมากกว่าที่เขาคิดไว้ก็ได้นิชาอยากจะปฏิเสธเพราะเธอไม่รู้สึกอยากอาหารแต่เมื่อถูกลูกอ้อนของสามีก็ทำให้เธอสามารถยิ้มออกมาได้หลังจากตกลงกันได้ทั้งสองที่กำลังเดินไปที่รถแต่ระหว่างที่กำลังเดินอยู่นรินทร์ก็รู้สึกได้ถึงบางอย่างเขาลองหยุดเดินแล้วหันกลับไปมองด้านหลังและนั่นทำให้นิชาหันกลับไปมองตามสามีแต่ด้านหลังกลับไม่มีอะไรผิดปกติชายหนุ่มจึงคิดว่าเขานั้นคิดไปเองนิชาเห็นผิดสังเกตจึงถามชายหนุ่มว่าเป็นอะไรนรินทร์ตอบปฏิเสธพยายามจะตัดบทแล้วเดินไปต่อแต่เมื่อเดินไปได้เพียง3 ก้าวเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าตามมาอีกครั้งคราวนี้เขาหยุดกระทันหันก่อนจะตัดสินใจหันกลับไปมองทันทีว่างเปล่าทุกอย่างไม่มีอะไรผิดปกติเลยแม้แต่นิดเดียวนิชาเมื่อเห็นท่าทีแปลกๆของสามีก็เลยชวนกันกลับบ้านแทนซึ่งสามีของเธอก็ตอบตกลงตามนั้นเพราะต่างก็รู้สึกไม่ค่อยดีกันทั้งคู่ในระหว่างทางกลับบ้าน
นิชาเผยความในใจกับสามีเรื่องที่เกิดขึ้นในวัดเธอได้เห็นวิญญาณตนที่เหมือนกับในฝันของเธอนรินทร์ที่รับฟังสิ่งที่ภรรยาของเขาเล่าออกมาอย่างตั้งใจซึ่งก่อนหน้าภรรยาจะบอกเรื่องราวในฝันแค่บางส่วนแต่เขาเองก็เพิ่งรู้ว่านอกจากเรื่องวิญญาณในฝันของเธอแล้วยังมีเรื่องความตายของเขาเข้ามาเกี่ยวด้วยนรินทร์เงียบไปเขาพอจะสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดในวันนี้อยู่จึงเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่นิชาพูดสนิทใจเขารับฟังจนจบและพูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาช่วยกันหาทางออกเขาพอจะรู้มาบ้างว่ามีวิธีหนึ่งที่คนเฒ่าคนแก่เคยบอกไว้ว่าการทำพิธีบังสกุลเป็นเมื่อรู้สึกว่ามีเคราะห์กรรมเผชิญเหตุการณ์ร้ายจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวได้นิชาพยักหน้ารับก็มีมือหนาของสามีที่คอยลูบเส้นผมของเธออย่างแผ่วเบาแล้วปล่อยให้เธอร้องไห้เพื่อระบายความเครียดที่มีอยู่ในใจออกมาอย่างนั้นจนกว่าเธอจะดีขึ้นในเช้าวันถัดมาเมื่อคืนนี้นิชาก็ยังคงฝันร้ายไม่ต่างจากวันอื่นๆเธอตื่นขึ้นมาทำธุระส่วนตัวก่อนจะลงมาเพื่อเสียงเรียกของสามีเธอรู้ว่าแม้นรินทร์จะอ่อนเพลียแค่ไหนแต่เขาก็ยังลงมาทำอาหารเช้าเพื่อให้เธอได้ทานกลิ่นข้าวต้มหมูกับกระเทียมเจียวหอมฉุยเหมาะสำหรับทานยามเช้าชายหนุ่มยิ้มแล้วนำไปตั้งบนโต๊ะเพื่อรอภรรยาที่อยู่ด้านบนเขาหาวออกมาด้วยความอ่อนเพลียเนื่องจากนอนหลับได้ไม่สนิทมาหลายคืนแล้วนิชาเมื่อเห็นนรินทร์กำลังนั่งรอรับประทานอาหารอยู่ก็รีบเดินเข้ามาร่วมโต๊ะชายหนุ่มทรงยิ้มอย่างอ่อนโยนพร้อมกับบอกเธอว่าวันนี้เขาได้ทำอาหารที่เธอชอบให้ทานนิชาอมยิ้มและเริ่มทานอาหารตรงหน้าแต่เมื่อตักเข้าปากเพียงคำแรกเธอก็รู้สึกคลื่นไส้จนต้องวางช้อนลงและลุกขึ้นวิ่งไปเข้าห้องน้ำนรินทร์ตะโกนเรียกตามหลังเธอมาโดยน้ำเสียงตกใจไม่น้อยที่เห็นภรรยาของเขาเป็นแบบนั้นเสียงอาเจียนของหญิงสาวทำให้เขารีบเข้าไปดูอาการของเธอก่อนจะลูบหลังพลางเอ่ยถามด้วยความรู้สึกที่เป็นกังวลนิชาบอกกับเขาว่าไม่เป็นไรแต่ถึงกระนั้นสีหน้าและแววตาของเธอกลับดูตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเธอรู้ว่าชายหนุ่มรู้สึกอย่างไรคิดว่าเขาต้องเอ่ยปากชวนไปโรงพยาบาลอย่างแน่นอนเธอจึงตัดบทขึ้นมาก่อนที่เขาจะชวนว่าตอนนี้เธอรู้สึกดีขึ้นแล้วนรินทร์มองหน้าภรรยาแล้วถอนหายใจทำอะไรไม่ได้เพราะเขาไม่อยากขัดใจเธอเมื่อถึงเวลาทั้งสองออกเดินทางไปสถานที่ทำพิธีรถที่ติดมากทำให้เขาหาวออกมาสายตาชายหนุ่มเริ่มล้าขึ้นเรื่อยๆเมื่อขับรถไปได้อีกสักระยะหนึ่งนรินทร์ก็เกิดเผลอหลับในเสียงร้องเรียกของนิชาทำให้ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือกและเหยียบเบรกทันทีโชคยังดีที่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรนิชาจึงต้องสลับตำแหน่งกับสามีของเธอเพื่อมาขับแทนเมื่อทั้งสองเดินทางมาถึงที่ต้องการจะทำพิธีแต่พอเข้าใกล้สถานที่นั้นเองบรรยากาศรอบข้างก็ดูแปลกไปลมแรงจนฝุ่นตลบขึ้นมามองไม่เห็นทางฉับพลันด้านหน้าก็ปรากฏร่างของดวงวิญญาณในฝันของนิชาขึ้นทำให้หญิงสาวเบรกรถกระทันหันจนนรินทร์สะดุ้งตื่นนิชาชี้ไปข้างหน้าด้วยมือสั่นระริกนรินทร์มองตามไปแล้วก็ผงะเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นดวงวิญญาณที่นิชาพูดถึงมันยืนชี้หน้าคู่สามีภรรยานิชาปากสั่นด้วยความกลัวมือที่กำพวงมาลัยมีเหงื่อออกจนชุ่มเธอคิดว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปดีแล้วในตอนนั้นเองเธอก็ตัดสินใจเหยียบคันเร่งเพื่อพุ่งชนดวงวิญญาณนั้นโดยไม่สนใจอะไรแล้วนรินทร์ตกใจไม่น้อยที่นิชาทำแบบนี้หญิงสาวกัดฟันพูดด้วยเสียงหวาดกลัวว่าไม่อยากตายเธอยังไม่อยากตายรถของเธอประทะเข้ากับบางสิ่งบางอย่างแทนที่จะเป็นดวงวิญญาณเจ้าสิ่งนั้นกระเด็นขึ้นมาบนกระโปรงรถด้านหน้า
ทิ้งรอยเลือดเปรอะเปื้อนกระจกอย่างน่าสะพรึงก่อนที่จะกลิ้งตกลงไปนรินทร์และนิชาใจหายทั้งคู่รีบเปิดประตูรถแล้วลงมาดูมันคือร่างของสุนัขสีดำที่เคราะห์ร้ายตัวหนึ่งของวัดเลือดของมันออกจากปากและจมูกมันชักพร้อมกับส่งเสียงร้องครางด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะแน่นิ่งไปหญิงสาวรู้สึกผิดก่อนจะสุดตัวลงไปนั่งกับพื้นนิชาพูดขอโทษด้วยเสียงสั่นเครือชายหนุ่มพูดปลอบแล้วลูบหลังเธอเบาๆก่อนจะพยุงให้เธอลุกขึ้นในขณะนั้นเองหลวงพ่อที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่ามันอาจจะถึงที่ตายของมันแล้วให้เธออุทิศส่วนกุศลให้มันและขออโหสิกรรมเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีกนิชาและนรินทร์หันมามองหลวงพ่อก่อนที่จะยกมือไหว้และกล่าวขอขมาหลวงพ่อกล่าวกับเธออีกว่านี่อาจจะเป็นกรรมเก่าของมันที่จะต้องชดใช้ในชาตินี้สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก่อนจะเสริมว่าหลวงพ่อเองก็เห็นดวงวิญญาณที่หญิงสาวเห็นเหมือนกันหลวงพ่อกล่าวขึ้นอีกว่าวิญญาณตนนี้มีความอาฆาตมากมันจะตามพวกเขาทั้งสองไปจนกว่าบรรลุเป้าหมายของมันได้นิชาเมื่อได้ยินดังนั้นเธอก็ขอร้องให้หลวงพ่อช่วยทำพิธีบังสกุลให้หลวงพ่อถอนหายใจเพราะไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวหรือขวางทางกรรมของใครแต่เธอก็รบเร้าจนท่านยอมช่วยเมื่อถึงเวลาทำพิธีบังสกุลเป็นทั้งสองจะต้องลงไปนอนในโลงศพในลักษณะนอนหงายประนมมือเหมือนคนตายแล้วใช้ผ้าขาวคลุมร่างมิดทั้งตัวหลวงพ่อจับชายผ้าและกล่าวคำสำหรับบังสกุลคนตายเมื่อจบบทแล้วก็ให้ทั้งคู่นอนหันศีรษะไปทางทิศตรงข้ามกับครั้งแรกคลุมด้วยผ้าขาวเหมือนเดิมหลวงพ่อบังสกุลอีกครั้งโดยกล่าวคำสำหรับบังสกุลคนเป็นถือเคล็ดว่ากลับฟื้นขึ้นมาใหม่ในขณะที่หลวงพ่อสวดบังสกุลอยู่นั้นหญิงสาวที่นอนอยู่ในโลงก็รู้สึกได้ถึงความกดดันเธอหลับตาตลอดการทำพิธีเพราะว่ากลัวจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ขวัญกระเจิงและทำพิธีไม่สำเร็จยิ่งได้ยินเสียงอื่นที่แทรกเข้ามามันทำให้หญิงสาวอดสั่นขวัญแขวนไม่ได้ต้องตายยังไงก็หนีไม่พ้นหรอกต้องตายนิชาพยายามจะไม่ฟังตั้งสมาธิให้อยู่ในพิธีเสียงพระสวดยังคงดังต่อไปเหมือนเสียงสวรรค์หลวงพ่อบอกกับทั้งสองว่าพิธีเสร็จสิ้นแล้วนิชาค่อยๆลุกขึ้นมาพร้อมกับนรินทร์เธอรู้สึกเหมือนกับตัวเองได้เกิดใหม่จริงๆไม่รู้สึกถึงความอาฆาตมาตร้ายใดๆหลังจากที่ทำพิธีเสร็จสิ้นทั้งสองทำบุญถวายสังฆทานก่อนจะนมัสการลาหลวงพ่อกลับบ้านหลวงพ่อที่มองตามหลังทั้งสองไปก่อนจะเอ่ยเบาๆเหมือนกำลังพูดกับอะไรสักอย่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็นเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรถ้าผูกความโกรธอาฆาตพยาบาทจองเวรกันนั้นแล้วเมื่อก่อกรรมใดไว้กรรมนั้นย่อมตามสนองเสมอถ้าไม่ใช่ภพนี้ก็ภพหน้าไม่จบไม่สิ้นวิญญาณอาฆาตตนนั้นมีสีหน้าที่เครียดแค้นและดูเหมือนจะทวีคูณความโกรธมากขึ้นกว่าเดิมมันตะโกนออกมาว่ามันไม่ยอมก่อนจะหายไปพร้อมกับหลวงพ่อที่ถอนหายใจออกมาเบาๆตอนนี้สภาพจิตใจของนิชาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนรินทร์เห็นอย่างนั้นก็ดีใจจนเอ่ยชมออกไปตอนที่กำลังนั่งรถกลับบ้านนิชาที่ขับรถอยู่หันมายิ้มและบอกอย่างสบายใจว่าตอนนี้เธอไม่รู้สึกว่าวิญญาณนั้นตามมาอีกแล้วนรินทร์เองก็รู้สึกดีที่เห็นภรรยากลับมายิ้มได้อีกครั้งนิชาทำท่าอึกอักยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เหมือนมีเรื่องที่อยากจะพูดแต่ก่อนที่ทันจะได้พูดออกไปอยู่ๆเบื้องหน้าบนถนนก็ปรากฏร่างเน่าเฟะของดวงวิญญาณอาฆาตตนนั้นใบหน้าที่โกรธแค้นของมันยังคงเหมือนเดิม
เมื่อนิชาเห็นมันแล้วแต่จะกรีดร้องออกมาเหลือเกินที่รู้ว่าสิ่งที่เธอพยายามทำมันไม่ได้ผลดวงวิญญาณร้ายยังคงตามหลอกเธออยู่เสียงหวีดร้องของมันทำเอาเธอแสบแก้วหูก่อนที่ร่างของมันจะมาลายหายไปและเบื้องหน้ากลายเป็นรถ10 ล้อคันใหญ่ที่คนขับหลับในกำลังพุ่งตรงมาที่รถของเธอเสียงบีบแตรประสานกับเสียงร้องของทั้งคู่ดังสนั่นช่วงเสี้ยววินาทีในหัวของนิชาผุดความคิดหนึ่งขึ้นมาแต่สุดท้ายคนที่ถึงที่ตายยังไงก็หนีความตายไม่พ้นรถของนิชาหักหลบรถบรรทุกได้หวุดหวิดก็จริงรถที่พลิกคว่ำเศษกระจกที่แตกปลิวเข้ามาบาดใบหน้าและตามตัวเสียงโครงเหล็กครูดไปกับพื้นถนนดังกังวานทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วจนแม้แต่คนในรถไม่ทันได้ตั้งตัวร่างของนิชาและนรินทร์เต็มไปด้วยบาดแผลเลือดไหลจากศีรษะอาบใบหน้าของคนเจ็บหญิงสาวกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเบาะที่เธอนั่งอัดเข้ากับคอนโซลรถจุกจนแทบหายใจไม่ออกส่วนนรินทร์นั้นก็มีสภาพไม่ต่างกันเขาหมดสติไปแล้วเธอร้องไห้ออกมาพร้อมทั้งพยายามตะโกนร้องเรียกสามีไม่หยุดนรินทร์นรินทร์แล้วเธอก็หมดสติไปดวงตาของหญิงสาวเปิดขึ้นอีกครั้งกลิ่นยาและกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทำให้รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ในโรงพยาบาลเมื่อเหลือบไปมองด้านข้างเธอก็พบกับสามีที่มีผ้าพันแผลตามร่างกายฟุบหลับอยู่นิชาร้องไห้ออกมาก่อนจะเอื้อมมือไปจับแขนของสามีนรินทร์ที่รู้สึกตัวหลังจากที่ฝ่ามือของหญิงสาวแตะเข้าที่ตัวเขาเมื่อเห็นว่าภรรยาฟื้นแล้วเขารีบกดปุ่มเพื่อเรียกนางพยาบาลและหมอให้เข้ามาดูทันทีก่อนจะจับมือของหญิงสาวเอาไว้แน่นและถามเธอว่าเธอรู้สึกเจ็บไหมหญิงสาวพยักหน้าก่อนที่ชายหนุ่มจะเสริมว่าเขาไม่เป็นอะไรมากแค่ร่องรอยบาดแผลและรอยฟกช้ำส่วนนิชามีกระดูกหักที่แขนและมีการกระทบกระเทือนทางสมองเล็กน้อยและยังมีอาการบางอย่างที่เขาไม่กล้าจะเอ่ยปากบอกนิชาไปท่าทางเศร้าๆของนรินทร์ทำให้หญิงสาวเบิกตากว้างเพราะพอจะเดาสิ่งที่สามีจะบอกได้นรินทร์นิ่งเงียบเขาเม้มปากก่อนที่จะบอกว่าลูกของทั้งสองที่นิชาตั้งครรภ์ได้4 สัปดาห์นั้นเธอได้แท้งลูกไปแล้วคำพูดของนรินทร์ทำให้หญิงสาวร่ำไห้ด้วยความเสียใจมันคือความสูญเสียที่เธอไม่อยากจะยอมรับมันทั้งที่พยายามหนีจากมันแต่ก็หนีไม่พ้นนรินทร์กอดภรรยาไว้แน่นสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้พวกเขาทำได้แค่ยอมรับกับความเป็นจริงที่ว่าคงเป็นเวรเป็นกรรมและลูกของพวกเขาคงถึงคาดแล้วจริงๆอย่างไรก็แล้วแต่พวกเขาทั้งสองได้แต่เสียใจในวาสนาของพวกเขากับลูกที่ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลกก็ถูกพัดพรากไปแล้วแต่ทั้งสองก็พึงระลึกเสมอว่าลูกคนนี้ของพวกเขาคือครอบครัวเดียวกันหลังจากนั้นพวกเขาก็ทำบุญอยู่สม่ำเสมอให้ถึงลูกและเจ้ากรรมในเวรตนนั้นหวังว่าวิญญาณตนนั้นจะปลดปล่อยความอาฆาตและไม่จองเวรต่อกันอีกนิชาเองก็ภาวนาว่าสักวันหนึ่งลูกของเธอจะได้กลับมาเกิดเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีคืนนี้ผีหลอกสวัสดีค่ะ